ปุ่นคนที่บุกเข้าตีฐานทัพของสหรัฐอเมริกาที่เกาะเพิร์ลฮาร์เบอร์เกาะเล็กๆในหมู่เกาะฮาวายอันเป็นเกาะใหญ่ของสหรัฐที่ถูกกำลังย่างพื้นแปซิฟิกโดยที่สหรัฐเองไม่ทันตั้งตัวขณะเดียวกันญี่ปุ่นก็ยกกำลังอีกครั้งเข้าประเทศแถบเอเชียอาคเนย์อันรวมทั้งประเทศไทยCampo de Mané! Saca a